สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจุ๊บมีเมนูเค้กชิฟฟ่อนช็อกโกแลตมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่กินง่ายค่ะแล้วก็ทำง่ายไม่ยุ่งยากอีกด้วยค่ะยังไงอย่ารอช้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูชิฟฟ่อนช็อกโกแลตมีดังนี้ค่ะไข่ไก่แป้งเค้กน้ำมันนมข้นจืดน้ำตาลทรายผงโกโก้น้ำเปล่าผงฟูเกลือส่วนผสมสำหรับบัตเตอร์ครีมเนยจืดนมข้นหวานและนมผงส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวชิฟฟ่อนช็อกโกแลตกันเลยค่ะอันดับแรกจุ๊บก็จะผสมของแห้งนะคะรวมกันก่อนค่ะก็จะมีเป็นแป้งเค้กเนี่ยค่ะใส่ในโบว์นี้เลยตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะแล้วก็ผงโกโก้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเกลือค่ะแล้วก็ผงฟูใช้ช้อนคนเขาให้เข้ากันค่ะพอเขาเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาผสมตัวของเหลวค่ะก็จะมีไข่แดงนะคะที่จุ๊บได้แยกเอาไว้กับไข่ขาวเป็นไข่แดงตามด้วยน้ำมันค่ะแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็นมจืดอันนี้จะใช้เป็นนมข้นจืดนะคะถ้าเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้หรือว่าหาไม่เจอหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ใช้เป็นนมจืดแทนได้ค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อค่ะแล้วก็คนเขาให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะเอาของแห้งค่ะมาใส่ในนี้เนาะแล้วก็คนเขาจนเนื้อเนียนค่ะไม่มีเป็นพวกตัวก้อนๆแป้งติดเหลืออยู่ค่ะนี่ค่ะเทเขาก็ใส่แบ่งใส่2 ครั้งนะคะแล้วก็คนพอเขาใกล้จะเป็นเนื้อเดียวกันเราก็ค่อยใส่ส่วนที่เหลือลงไปนะคะก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปเลยแล้วก็คนค่ะเสร็จแล้วค่ะก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะแล้วก็ไม่มีเศษแป้งแล้วก็เป็นก้อนแป้งแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะจุ๊บก็จะมาตีตัวเมอแรงค่ะขั้นตอนนี้นะคะจุ๊บก็จะมาตีตัวเมอแรงค่ะก็จะเอาไข่ขาวกับน้ำตาลทรายค่ะตีด้วยกันเลยใช้สปีดสูงตีจนเขาตั้งยอดอ่อนนะคะจุ๊บก็ตีตัวเมอแรงนะคะตั้งยอดแล้วค่ะยอดที่ได้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะเนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวเมอแรงค่ะผสมหรือตะล่อมนะคะกับตัวเค้กที่เราได้ทำไว้ก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราจะแบ่งใส่นะคะในช็อกโกแลตอันนี้ค่ะเป็น2 ส่วนแล้วเดี๋ยวใส่ส่วนแรกลงไปก่อนแล้วก็ตะล่อมเขาเบามือนะคะพยายามอย่าเคาะตัวข้างๆขอบโถหรือชามนะคะเดี๋ยวจะทำให้ตัวเมอแรงฝ่อได้ค่ะพอเขาเริ่มจะเข้ากันจนเนื้อเนียนเราก็ค่อยใส่ส่วนที่2ลงไปค่ะ พ
โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวจุ๊บก็จะนำตัวเนื้อเค้กนะคะไปใส่ลงแม่พิมพ์ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะโอเคค่ะจุ๊บก็ได้เทตัวเนื้อชิฟฟ่อนเค้กนะคะลงในแม่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะเอาเขาเข้าเตาอบค่ะใช้ไฟอยู่ที่170องศานานประมาณ10 ถึง 15 นาทีเลยค่ะนี่มันก็จะเป็นเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวจุ๊บก็จะเอาเขาเข้าเตาอบค่ะเดี๋ยวขั้นตอนนี้นะคะจุ๊กก็จะมาตีตัวบัตเตอร์ครีมค่ะอันดับแรกจุ๊กก็จะใส่ตัวเนยนะคะเนยจืดที่จุ๊บได้พักเอาไว้อุณหภูมิห้องเดี๋ยวเราจะตีตัวเนยจืดค่ะกับผงนมผงอะค่ะเข้าด้วยกันก็ให้ขึ้นฟูก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ตัวนมข้นลงไปใช้สปีดสูงเลยนะคะตัวบัตเตอร์ครีมของจุ๊บนะคะก็เริ่มฟูแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะใส่นมข้นลงไปค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะคะจุ๊กก็ตีตัวบัตเตอร์ครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาบัตเตอร์ครีมค่ะไปตกแต่งกับตัวชิฟฟ่อนของเราค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะจุ๊บก็จะเอาตัวบัตเตอร์ครีมค่ะมาปาดใส่ในตัวชิฟฟ่อนช็อกโกแลตนะคะที่จุ๊บได้เอาออกมาพักให้หายร้อนแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจุ๊บจะหั่นครึ่งก่อนค่ะโอเคค่ะพอหั่นครึ่งแล้วจุ๊บก็จะปาดครีมด้านเดียวนะคะโอเคค่ะจุ๊บก็ได้ปาดครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะฟูๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบทานครีมเยอะนะคะก็ปาดน้อยๆก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะเอาด้านนี้ค่ะมาประกบกันนี่ค่ะประกบให้ได้แบบนี้เลยจุ๊บก็จะตัดขอบออกนิดหน่อยค่ะโอเคค่ะจุ๊บก็ได้ตัดขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ปาดครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะเอาไปเข้าในตู้เย็นค่ะให้มันเซ็ตตัวก่อนก่อนที่จะนำมาตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็เสิร์ฟค่ะเค้กก็ได้เซ็ตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจุ๊บก็เพิ่งออกมาจากตู้เย็นเลยค่ะเดี๋ยวจุ๊บก็จะมาจัดเสิร์ฟนะคะจุ๊บก็จะตัดชิ้นนี้ จุ๊บก็ได้ตัดตัวเค้กชิฟฟ่อนช็อกโกแลตเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะและนี่ก็คือเป็นจานที่จุ๊บจัดตกแต่งสำหรับจัดเสริมนะคะวิธีทำก็ง่ายมากค่ะแล้วก็อร่อยด้วยค่ะยังไงเพื่อนๆอย่าลืมไปติดตามนะคะสำหรับวิธีทำและอัตราส่วนเข้าไปดูได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ